ต่อมานะครับลองดูคุณสมบัติที่เกี่ยวกับ transpose ดูบ้างนะครับเขาบอกว่าให้ A กับ B เนี่ยนะครับเป็น matrix แล้วก็ K เนี่ยนะครับเป็น scalar นะฮะเขาบอกว่า A transpose แล้วก็ทั้งหมด transpose อีกนะครับก็จะได้ออกมาเป็น matrix A เหมือนเดิมนั่นเองนะครับเนื่องจากว่า transpose มันคือการสลับแถวสลับหลักนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น A transpose เนี่ยคือสลับแถวสลับหลักแล้วก็พอ transpose อีกทีก็คือสลับกลับนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็น matrix A นะฮะแล้วก็ A บวก B แล้วค่อย transpose นะครับก็จะสามารถเท่ากับ A transpose แล้วก็บวก B transpose นะครับก็คือแจกแจง transpose ได้นะครับต่อมานะครับก็ K คูณ A แล้วทั้งหมด transpose นะครับ transpose ก็สามารถกระจายลงไปได้นะครับเนื่องจากว่าตัว K เนี่ยครับมันเป็น scalar นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใส่ transpose ให้มันก็ได้นะครับแล้วก็ A คูณอยู่กับ B แล้วก็ทั้งหมด transpose นะครับก็จะได้กลายเป็น B transpose คูณกับ A transpose นะครับแล้วก็ A กำลัง R ทั้งหมด transpose นะครับก็จะเท่ากับA transpose นะครับแล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง R นะฮะทีนี้ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับเขาบอกว่าให้ matrix A หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ matrix B หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะให้หา A บวก A transpose แล้วก็ B คูณกับ B transpose แล้วก็ B transpose B นะครับแล้วก็ให้ดูซิว่า matrix ตัวไหนบ้างนะครับที่เป็น matrix สมมาตรนะฮะเริ่มต้นนะครับเราก็มาหา A transpose ก่อนนะครับ A transpose นะครับก็จะเท่ากับ1 2แล้วก็3 4นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่า A บวก A transpose เนี่ยนะครับก็จะได้กลายเป็น2 5แล้วก็5 8นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเมทริกซ์สมมาตรนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราแบ่งตรงนี้ตามแนวเส้นทแยงมุมเนี่ยนะครับบริเวณตรงนี้เป็นตัวเลขชุดเดียวกันเลยนะครับกลับด้านกันนะฮะต่อมานะครับหา B transpose บ้างนะครับ B transpose นะครับก็จะได้กลายเป็น3แถว2หลักนะครับก็4ลบ1 0แล้วก็2 3 1นะฮะB คูณอยู่กับ B transpose นะครับก็คูณออกมานะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น17 5แล้วก็5 14แบบนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า B กับ B transpose เนี่ยนะครับก็เป็นเมทริกซ์สมมาตรอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ B transpose แล้วก็ B นะครับก็เอาตัวนี้ตั้งนะครับ B transpose ตั้งแล้วก็คูณกับ B นะครับเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้น dimension ที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3นั่นเองนะครับผมขออนุญาตใส่ตัวเลขเลยนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็น20 2 2แล้วก็2 10แล้วก็3แล้วก็สุดท้ายเป็น2 3แล้วก็1นะฮะซึ่งแนวทะแยงมุมคือแนวตรงนี้นะฮะจะเห็นได้ว่า2 2 3อันนี้ก็2 2 3เหมือนกันนะฮะจะเห็นได้ว่าเมทริกซ์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเมทริกซ์ที่สมมาตรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า A บวก A transpose นะครับแล้วก็ B B transpose นะครับแล้วก็ B transpose B เนี่ยนะครับสมมาตรนะฮะโอเคทีนี้เราก็เลยจากตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราก็แอบสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า A เป็นเมทริกซ์ที่มันจัตุรัสใดๆเลยนะครับ A บวก A transpose เนี่ยครับมันก็ควรจะต้องเป็นเมทริกซ์สมมาตรอยู่แล้วนะครับเนาะลองพิสูจน์สั้นๆดูก็ได้นะครับการที่มันเป็นสมมาตรเนี่ยนะครับก็คือถ้าเราใส่ transpose ลงไปที่ตัวเมทริกซ์นะครับจะได้ออกมาเป็นหน้าตาเดิมนะครับแต่ก็เนื่องจากว่าtranspose เนี่ยนะครับมันสามารถกระจายบวกได้นะฮะเราได้กลายเป็น A transpose แล้วก็บวกกับ A transpose แล้วก็ transpose แบบนี้นะครับแต่เนื่องจากว่า A transpose แล้วก็ transpose นั่นคือตัว A เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะก็จะได้ออกมากลายเป็น A transpose แล้วก็บวก A แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันได้ออกมากลายเป็นเมทริกซ์ตัวเดิมนะครับดังนั้นไอ้เจ้าตัวนี้ก็เลยกลายเป็นเมทริกซ์ที่สมมาตรนะฮะแล้วก็ A transpose นะครับก็ลักษณะเดียวกันนะครับก็เป็น A คูณอยู่กับ A transpose ก็ลอง transpose ดูนะครับก็คุณสมบัติของ transpose นะครับเวลาเรากระจาย transpose ลงไปแล้วเนี่ยนะครับเมทริกซ์จะต้องกลับหน้ากลับหลังกันนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้กลายเป็น A transpose แล้วก็ transpose แล้วก็คูณอยู่กับ A transpose นะครับก็ลักษณะเดียวกันครับ A transpose แล้วก็ transpose ก็คือตัว A นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า A คูณ A transpose ก็เป็นเมทริกซ์สมมาตรเหมือนกันนะครับสำหรับการพิสูจน์A transpose A ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะฮะก็ลองใส่ transpose ดูแล้วก็จัดรูปให้เรียบร้อยนะฮะเราก็จะได้คุณสมบัติตามทฤษฎีที่กล่าวมาตามนี้นะฮะ